สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาป้ายยาไอเทมใหม่ที่เซเว่นค่ะใครสายชอบยาดมห้ามพลาดเลยนะคะเพราะวันนี้จะมารีวิวยาดมมิ้นท์ที่ตอนนี้ฮิตมากใครๆก็พูดถึงกันแพ็กเกจจิ้งคือดีมากสีสันสดใสน่ารักพกพาง่ายนะทุกคนเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวสะดวกสุดๆชอบตรงที่เป็นหลอดฝาไม่หายด้วยสำหรับยาดมมิ้นท์ให้คะแนน5 เต็ม 5เลยค่ะทุกคนถูกใจมากทั้งแพ็กเกจจิ้งที่น่ารักกลิ่นหอมสดชื่นและที่สำคัญคือหาซื้อง่ายมากมีขายที่เซเว่นใกล้บ้านเลยค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ